TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ เอาละครับทุกคน TB Take Off กลับกันใหม่อีกแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับพี่เต้ เกี่ยวกับประวัติของยาสีฟันกันดีกว่าพี่ ทุกคนเคยใช้ยาสีฟันกันใช่ไหมครับ ครับ ตื่นเช้ามาทุกคนต้องบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟันนะ ใช่ครับผม ทำไมเราถึงมียาสีฟัน และยาสีฟันมีที่มาที่ไป และมาได้ยังไง ครับ วันนี้เราแค่อยากให้ทุกคนรู้จะมาเล่าให้ฟังครับ ครับผม มันเริ่มขึ้นยังไงครับพี่เต้ พี่รู้ไหมว่ายาสีฟันเนี่ยจริงๆแล้ว ครับผม เริ่มต้นเมื่อ 5,000 ปีก่อนคริสตกาลเลยนะพี่ นานมากนะฮะ อืม ถ้าทุกคนฟังนี้คือเรื่องจริงนะฮะ ครับ น่าตกใจมากนะฮะที่อยู่มานานขนาดนี้ ใช่พี่ ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาใช้ผงขัดจากเปลือกไข่บดแล้วก็เท่าฐานนะพี่ โอ้โหฮะ ปัจจุบันเนี่ยยาสีฟันก็กลายมาเป็นแบบครีมเรียบเนียนผสมสารป้องกันฟันผุเพื่อปกป้องรอยยิ้มของคุณให้แข็งแรงได้มันโอ้โหวิวัฒนาการ สุด มัน ย เย อด อะ เลย มาก นะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือเปลือกไข่บด ครับ แล้วก็เท่าของใบมิ้นท์นั่นเองนะ ในขณะที่ชาวโรมันเนี่ยใช้วิธีที่แปลกประหลาดกว่านั้นนะครับ โดยใช้ปัสสาวะมนุษย์ที่มีแอมโมเนียเนี่ย ครับ ช่วยในการทำให้ฟันขาวนะฮะ ส่วนชาวกรีกนิยมใช้กระดูกบดและเปลือกหอยนางรมแบบที่พี่เต้บอก ครับ มาใช้สำหรับการแปลงฟันสมัยก่อนนะฮะ ครับผม และหลังจากนั้นพี่ก็ผ่านมาอีกนานเลย ครับ จนมาถึงยุคศตวรรษที่18และ19ครับผม เขาเรียกว่าเป็นแบบในทศวรรษที่1800เนี่ยผู้คนใช้ผงถ่าน หรือขนมปังไหม้เลยนะครับ ผม แล้วก็ปีคริสตศักราช1824มีทันตแพทย์ชื่อพีบอดี้ ครับ ได้เติมสบู่ลงไปพี่ จากนั้นทศวรรษที่1850ได้มีการเติมช็อกเพื่อช่วยขจัดคราบสบู่ในยาสีฟันเนี่ยทำงานเหมือนกับน้ำยาล้างจานในปัจจุบันเลยครับ ครับผม ช่วยให้เกิดฟองแล้วก็ชะล้างสิ่งสกปรกออกครับพี่ แล้วก็ในยุคนั้นนะครับ ก็มีความนิยมที่ใช้เกลือหรือว่าน้ำเปล่าเนี่ยมันเป็นยาสีฟันชนิดผงด้วยนะฮะ ครับ โดยมีส่วนผสมหลักก็คือผงช็อก ผงอิฐบด ครับ และสบู่อย่างที่พี่เต้บอกนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ และในปีคศ1873ครับ บริษัทที่ชื่อ Colgate เนี่ย ได้เริ่มผลิตยาสีฟันแบบบรรจุขวด ครับ ใส่ในแก้วนะฮะ ออกจำหน่ายเป็นเจ้าแรกนะครับผม ครับ นี่คือยุคที่กำลังจะถ่ายเปลี่ยนแล้วนะครับ ผม ต่อไปยังไงต่อครับพี่เต้ ผมขอเสริมนิดนึงแล้วกัน ครับ ไอ้โหลแก้วที่พี่บอกครับ จริงๆแล้วตอนแรกมันจะไม่ถูกสุขอนามัยพี่ ครับผม ต่อมาในปีคศ1892ครับ ดรวอชิงตันเชฟฟิลด์ ครับผม เขาก็เลยคิดค้นหลอดบีบขึ้นมา แบบเป็นสีทาบ้านมาใส่ยาสีฟันแทนพี่ ครับผม แล้วต่อไปจะเป็นยุคโมเดิร์นแล้วพี่ ครับ ได้มีการเพิ่มฟลูออไรด์แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาพี่ นี่ก็คือศตวรรษที่19เป็นต้นมานะ ใช่ครับผมฟลูออไรด์เนี่ยเริ่มเติมในยาสีฟันในปีคศ1914ครับพี่ ครับผม ซึ่งสารเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกร่อเหล็กช่วยเคลือบฟันไม่ให้ฟันผุ ครับผม แล้วก็จะมีสารทำความสะอาด เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับผม มีการเปลี่ยนจากการใช้สบู่มาเป็นสารสังเคราะห์ เช่นโซเดียมลอริลซัลเฟตครับผมหรือว่า SLS ซึ่งทำให้เนื้อยาสีฟันมันนิ่มนวลขึ้นครับผม ครับผม โอเคครับ จากพี่เต้พูดเมื่อกี้นะฮะ ครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ การเติมฟลูออไรด์ลงไปในยาสีฟันนะ ครับผม ซึ่งมันจะช่วยป้องกันฟันผุได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเท่าตัวเลยนะครับผม ซึ่งการบีบเนื้อครีมที่เป็นแบบหลอดเนี่ย ครับ ก็คือจุดสูงสุดของยาสีฟันจนถึงทุกวันนี้เลยนะ และในยุคปัจจุบันเนี่ยยาสีฟันได้รับการพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้นนะฮะ ครับ อย่างเช่น สูตรลดการเสียวฟัน ป้องกันคราบหินปูน ผสมสารสกัดสมุนไพร ไปจนถึงการผสมชาโครเพื่อเน้นความขาวสะอาด โดยใช้เทคโนโลยีทางทันตกรรมที่สูงมากขึ้นนะฮะแล้วก็หากคุณกำลังมองหายาสีฟันที่ตอบโจทย์เนี่ย ครับ ยุคทุกสมัยตอนเนี้ยมีหลากหลายยาสีฟันให้เลือกใช้มากมายเต็มไปหมดเลยใช่ไหมพี่เต้ ใช่ครับพี่ และยังไงต่อนะพี่ และตอนนี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่ายาสีฟันคอลเกตเนี่ยเขามีธุรกิจเริ่มต้นมานานมากกว่า200ปีแล้วนะพี่ ครับผม และทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมพี่เต้ถึงพูดคำว่ายาสีฟันคอลเกตขึ้นมา
เพราะยาสีฟันคอลเกตเนี่ยเป็นเจ้าแรกของโลกเลยพี่ที่ทำยาสีฟันโดยเริ่มขึ้นในปีคศ1806ครับผมโดยวิลเลียมคอลเกตครับในฐานะโรงงานผลิตสบู่และเทียนไขในนิวยอร์กครับผมโดยในช่วงแรกเนี่ยที่เขามีชีวิตอยู่นะครับบริษัทยังไม่มีการผลิตยาสีฟันออกมาจำหน่ายเลยแม้แต่ชิ้นเดียวจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นหลังจากที่เขาเสียชีวิตลงครับพี่ครับยาสีฟันคอลเกตก็เลยได้ถูกพัฒนาขึ้นและกลายเป็นแบรนด์ดูแลช่องปากอันดับหนึ่งของโลกเลยนะโดยจะมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆแยกกันได้ประมาณนี้นะพี่ครับคือช่วงแรกจะเป็นยุคบุกเบิกก็คือสบู่และเทียนไขครับผมในปีคศ1806ถึง1872ครับพี่ครับผมโดยปีคศ1806เนี่ยคุณวิลเลียมคอลเกตได้ก่อตั้งธุรกิจผลิตแป้งแปรรูปสบู่แล้วก็เทียนไขบนถนนดัชในเมืองนิวยอร์กแล้วก็ปีคศ1857นะพี่คุณวิลเลียมคอลเกตเขาได้เสียชีวิตลงกิจกรรมทั้งหมดก็เลยถูกส่งต่อให้แซมมวลคอลเกตซึ่งเป็นบุตรชายบริหารต่อแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Colgate and Company ครับผมครับผมแล้วก็ในยุคต่อมานะก็คือยุคกำเนิดยาสีฟันนั่นเองนะก็คือจากกระปุกสู่ยุคหลอดบีบนั่นเองนะครับตั้งแต่ปี1873ถึงปี1896เนี่ยเปิดตัวยาสีฟันครั้งแรกปี1873หลังผู้ก่อตั้งเสียชีวิตไป16ปีColgateได้หันมาลุยตลาดดูแลช่องปากอย่างเต็มตัวโดยเริ่มจัดจำหน่ายยาสีฟันกลิ่นหอมบรรจุอยู่ในหลอดแก้วหรือในขวดแก้วหรือกระปุกเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมการแปรงฟันของผู้คนให้สะดวกแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัยมากขึ้นนะฮะครับและยุคที่3นะครับยุคขยายตลาดและพัฒนาสูตรนะในศตวรรษที่20เนี่ยเราก็รู้ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวกระโดดเลยนะฮะในศตวรรษที่20นี่มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างก้าวกระโดดมากๆเร็วมากๆทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ก้าวสู่อนาคตกันนะและ Colgate เนี่ยก็ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดโลกในปี1914นะฮะColgate เริ่มขยายธุรกิจออกนอกสหรัฐโดยเริ่มที่ประเทศแคนาดาก่อนขยายตัวไปทั่วโลกการควบรวมกิจการในปี1928บริษัทได้ควบรวมกิจการกับ Palm Olive กลายเป็นบริษัท Colgate Palm Olive นะครับผมแล้วก็ทำให้มีรากฐานที่แข็งแรงมากขึ้นนะครับนวัตกรรมเพื่อฟันผุในยุคนี้จะมีการพัฒนาที่ใส่สารฟลูออไรด์และสารต้านแบคทีเรียครับผมเพื่อยกระดับการทำความสะอาดทั่วไปให้มาเป็นการปกป้องสุขภาพฟันเพื่อดูแลขั้นสุดเลยนะฮะส่วนยุคต่อมานะครับก็คือยุคโมเดิร์นนะฮะและการเติบโตทั่วโลกปี1997ถึงปัจจุบันเลยนะฮะเปิดตัว Colgate Total ในปี1997 Colgate เปิดตัวสูตร Colgate Total ซึ่งเป็นยาสีฟันยอดฮิตที่เน้นการปกป้องปากยาวนานถึง12ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะโดยในอดีตเนี่ยเคยใช้สารไตรโคซานและต่อมาได้ปรับเปลี่ยนสูตรในปี2019เพื่อความปลอดภัยมาตรฐานใหม่ขององค์การอาหารและยานะครับผมแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกก็พบว่าColgate เป็นแบรนด์เดียวในโลกที่มีอัตราเข้าถึงสูงมากโดยมีครัวเรือนทั่วโลกมากกว่าครึ่งหนึ่งเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะฮะในปัจจุบัน Colgate ไม่ได้หยุดแค่ยาสีฟันแบบเดิมนะฮะแต่ยังขยายไปยังเทคโนโลยีอัจฉริยะเช่นแปรงสีฟันไฟฟ้าเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันไปจนถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและยาสีฟันผสมสารสกัดจากกัญชงเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับและขอเสริมนิดนึงฮะปัจจุบัน Colgate Total เนี่ยได้พัฒนาจนถึงการปกป้องปากยาวนานถึง24ชั่วโมงแล้วนะครับและต่อไปยังไงครับพี่เต้ต่อไปจะเป็นยุคที่ว่าโมเดิร์นขึ้นไปอีกนิดนึงครับผมเป็นยุคอวกาศมายุคอวกาศแล้วนะครับผมโดยทาง NASA นะครับพี่ได้คิดค้นยาสีฟันกินได้ในช่วงทศวรรษที่1960ครับเพื่อแก้ปัญหาสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงในอวกาศพี่เพราะว่านักบินอวกาศพี่ก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับเขาไม่สามารถบ้วนทิ้งได้เหมือนบนโลกพวกเขากลืนยาสีฟันลงท้องได้เลยพี่ครับผมต่อมาได้พัฒนาสารบำรุงฟันที่ช่วยแก้ปัญหาฟันสูญเสียแร่ธาตุครับผมครับสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้น้ำลอยตัวแล้วก็กระเด็นได้ง่ายนักบินอวกาศก็เลยไม่สามารถบ้วนยาสีฟันลงอ่างล้างหน้าได้เหมือนบนโลกครับผมครับเพราะว่าถ้าบ้วนเนี่ยฟองอาจจะลอยไปติดอุปกรณ์ไฟฟ้าบนอวกาศจนมันเสียหายได้นอกจากนี้บนสถานีอวกาศก็มีน้ำใช้ในปริมาณที่จำกัดมากๆครับ
NASA ก็เลยร่วมกับบริษัทเอกชนคิดค้นยาสีฟันสูตรพิเศษที่ไม่มีสารที่ทำให้เกิดฟองมากแล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารขึ้นมาเพื่อให้นักบินอวกาศกลืนลงท้องได้ครับผมนี่คือนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเลยนะฮะการใช้ยาสีฟันเนี่ยใครบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆเห็นไหมกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะฮะผ่านการแบบวิเคราะห์นะนวัตกรรมนะใช่แบบหลายรูปแบบมากมายนะฮะการปรับเปลี่ยนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะจนกลายเป็นยาสีฟันหลอดบีบอย่างทุกวันนี้นะฮะแล้วยาสีฟันในยุคใหม่เนี่ยก็มีเป็นยาสีฟันแบบกดด้วยนะฮะถ้าใครจะเห็นนะอย่าได้มียาสีฟันที่กดจากด้านบนได้ด้วยนะฮะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่แบบไม่ต้องออกแรงบีบนะฮะแค่กดยาสีฟันก็ออกมาได้เลยนะครับผมใช่ครับผมพี่เต้มีอะไรจะเสริมไหมครับจะเสริมเรื่องอวกาศนิดนึงแล้วกันพี่นอกจากที่ผมได้พูดไปนะครับในช่วงทศวรรษที่1970นะนักบินอวกาศต้องเผชิญกับภาวะกระดูกแล้วก็ฟันสูญเสียแร่ธาตุอย่างรวดเร็วเนื่องจากไม่มีแรงโน้มถ่วงครับพี่โดยที่นักบินอวกาศจะสูญเสียมวลกระดูกและฟันประมาณ 1-2% ต่อเดือนเลยนะโอ้เยอะมากนะฮะใช่พี่นักวิทยาศาสตร์ของ NASA เช่นดร.ลูบินเขาเลยได้คิดค้นผลึกที่ชื่อว่าไฮดรอกซีอะพาไทด์ขึ้นครับซึ่งมันเป็นแร่ธาตุแคลเซียมฟอสเฟตที่สร้างเคลือบฟันตามธรรมชาติเพื่อนำมาใช้ซ่อมแซมฟันของนักบินอวกาศครับพี่และนี่คือทั้งหมดที่เราหามาได้จนถึงตอนนี้นะครับครับผมนี่คือประวัติศาสตร์ยาสีฟันที่เราตื่นขึ้นมาทุกเช้าและเราก็บีบมันลงแปรงและก็แปรงฟันนะครับใครจะรู้ว่ามันผ่านอะไรมานานแสนนานตั้ง 5,000 กว่าปีเลยนะครับใช่ครับกว่าจะมาถึงเราในวันนี้ได้นะฮะในเมื่อเรามียาสีฟันขาดอะไรไม่ได้ครับอะไรครับแปรงสีฟันครับผมและในตอนต่อไปนะอย่าบอกนะว่าใช่แล้วครับเราจะมาทำประวัติของแปรงสีฟันนะฮะว่าจุดเริ่มต้นของแปรงสีฟันที่อยู่คู่กับยาสีฟันเนี่ยมาได้ยังไงนะฮะน่าสนใจเพราะสองสิ่งนี้คือของที่อยู่คู่กันขาดกันไม่ได้นะฮะครับผมและตอนต่อไปใน TB Take Off Podcast แค่อยากให้รู้ครับผมมาเจอกันได้นะครับแต่วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะครับครับพี่พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับผมพี่บอลผมพี่เต้ครับผมลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ